เอาดีๆนะครับทุกคนเมื่อก่อนไม่ใช่ราคานี้นะครับเมื่อก่อนไม่ใช่ราคานี้จริงๆนะตัวนี้เป็นงานมินิโทรโขงแล้วก็โทรโขงมินิแบบนี้นะครับสินค้าถือว่าตรงปกมากเลยใครอยากได้ลองจิ้มที่ตะกร้าดูได้เลยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงให้เลือกนะครับใครอยากได้สีไหนลองจิ้มที่ตะกร้าดูได้เลยเนี่ยเห็นไหมเสียงดนตรีแบบเล่นวนๆไปแบบนี้นะครับนี่ใครอยากได้ลองจิ้มลองตามดูนะครับหรือว่าที่จะเล่นเสียงบันทึกไว้นี่ประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะเปิดบันทึกนะกดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับสินค้าถือว่าตรงปกมากงานตะกร้านี้แปะตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ